สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Zonite Prequel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับของการปั้นอาชีพเรนเจอร์ของเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นในช่วงหลังๆแล้วนะครับของอาชีพเรนเจอร์ที่ผมจะปั้นนะครับก็จะเป็นช่วงท้ายเกมเราก็จะฟาร์มหาของซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้เป็นของระดับขั้นสูงแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านนะครับไปดูวิธีการหาของระดับขั้นสูงกันว่าหากันอย่างไรนะครับในช่วงหลังนี้นะครับคอนเทนต์ของเกมส่วนใหญ่เลยครับมันจะเป็นดันอันนี้นะครับเขาวงกฏของ Pandora นะครับจะเป็นคอนเทนต์หลักของซีซั่นนี้เลยนะครับเราต้องมาฟาร์มที่ดันเจียนนี้นะครับเป็นดันเจียนหลักๆที่เราต้องการฟาร์มหาของระดับสูงนะครับดังนั้นเราควรที่จะเลื่อนระดับความยากนะครับให้ไปจนถึงระดับ 6 ให้ได้ โดยการดันหัววานนะครับให้ถึงชั้นที่ 800 และในส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นหัวใจแห่งหายนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องหาของนะครับจะเป็นของดีๆเท่านั้นเลยนะครับในความยากระดับ 6 นี้นะครับชุดอุปกรณ์ต่างๆจะเป็นสีลุ้งแบบเรืองแสงกันหมดแล้วนะครับและส่วนสำคัญนะครับผมจะพามาดูความสามารถนะครับที่ทุกคนนะครับต้องทำการอัพนะครับเราก็จะใช้ point นะครับในการอัพความสามารถตามที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับความสามารถที่ให้ดูนี้นะครับจะเป็นความสามารถสำหรับนะครับการตีด่านปกตินะครับไม่ใช่ตรงกลางนะครับจะเป็นการผ่านด่านของเขาวงกฏนะครับเพื่อทำการหาของให้ทำการอัพตามนี้นะครับเราจะไม่อัพ Infinity นะครับเพราะว่าหมอกจะไม่หายนะครับหมอกจะคงอยู่มันจะทำให้เราได้ของน้อยแต่ถ้าเราไม่อัพตรงนี้นะครับเราจะได้ของเยอะเพราะว่าการไล่หมอกนะครับมันจะมาไวมากทำให้เราต้องวิ่งหนีนะครับและในส่วนพอยท์ที่เหลือนะครับทั้งหมดนะครับเราจะไปในหน้าที่2นะครับก็คือหายนะตรงนี้นะครับเราจะไปอัพส่วนด้านบนตรงนี้ให้ครบนะครับมันก็จะทำให้เราได้ของเพิ่มนั่นเองนะครับในส่วนด้านล่างเราจะไม่อัพนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเวลาเราไปตีตรงกลางนะครับเราถึงจะอัพถ้าสมมติว่าเราจะไปตีตรงกลางตรงที่เป็นหัวใจแห่งหายนะนะครับเราจะต้องไปอัพใหม่นะครับก็คือว่าจากการที่เราอัพความสามารถเมื่อกี้เราจะต้องเอาค่า4อันนี้ออกนะครับผมจะทำการรีเซ็ตออกให้ดูนะครับเอา4อันนี้ออกแล้วก็ไปหน้าที่2นะครับหายนะนะครับแล้วก็ทำการอัพนะครับ4อันตรงนี้เลยนะครับอันนี้สำหรับการลงดันไปตีบอสตรงกลางนะครับก็จะเพิ่มความแรงนะครับในการโจมตีบอสในส่วนตรงกลางนะครับแล้วได้ของรางวัลก็จะมีวิธีการอัพอยู่2อย่างด้วยกันนะครับแล้วแต่สถานการณ์ในการที่เราจะไปลงนะครับถ้าเราจะลงบอสก็มาอัพตรงนี้แต่ถ้าเราลงเสร็จแล้วเราก็ถอนออกนะครับกลับไปอัพเหมือนเดิมแบบนี้นะครับพอเราอัพความสามารถเสร็จแล้วนะครับผมก็จะขอแนะนำนะครับในการลงเขาวงกฏ Pandora เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นกระเป๋ากลูมคอสนะครับก็จะเป็นหินกลูมนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่เคยลงนะครับมันก็จะไม่มีอยู่ในกระเป๋านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของหินที่ทำการดรอปนะครับในดันเจียนนี้นะครับว่ามีหินกลูมนะครับอะไรกันบ้างนะครับเราก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับอาจจะมีนอกเหนือจากนี้ด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับจะมีหินกลูมที่เราต้องการนะครับประมาณนี้ก็จะเป็นส่วนอาวุธครับส่วนชุดส่วนเครื่องประดับนะครับหรือว่าส่วนม้วนคัมภีร์อื่นๆด้วยนะครับเราก็ต้องทำการไปหานะครับมันก็จะดรอปจากการลงดันเจียนนะครับในเขาวงกฏนี้เลยนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำการลงกันนะครับว่าเราจะหาหินพวกนี้ได้อย่างไรนะครับเราก็มาทำการเข้าดันอันไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการนะครับตอนนี้เรายังไม่มีหินกลูมอะไรเลยนะครับเราจะว่างๆไว้เลยนะครับผมก็จะพาไปหาเราก็จะทำการลงดันเจียนไปเลยนะครับสำหรับในการลงดันเจียนแบบนี้นะครับจะเป็นการลงดันเจียนแบบให้หมอกจางหายนะครับก็คือจะมีเวลาจำกัดนั่นเองนะครับเราก็ต้องทำการกำจัดมอนให้ได้ไวที่สุดนะครับสังเกตดูที่แพ็ครางวัลนะครับ
ก็จะขึ้นไวนะครับไวกว่าการที่ทำให้หมอกคงที่นะครับหมอกไม่หายแต่ถ้าหมอกหายนะครับแบบนี้นะครับแพ็ครางวัลเราจะได้ไวขึ้นแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับเราต้องทำการตีไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าหมอกนะครับมันเริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเราต้องทำการวิ่งหนีนะครับลงมาให้ไวก็คือลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำการฆ่ามอนไปด้วยนะครับเมื่อเราฆ่ามอนทำการกำจัดศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแพ็ครางวัลเราก็จะทำการอัพเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับจากตอนนี้นะครับก็เป็นเลเวล1แล้วนะครับถ้าใครที่ตีมอนช้านะครับต้องทำการตีมอนให้ไวๆนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่ทันนะครับหมอกมันจะหายลงมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการหาหินกลูมนะครับเพื่อเอามาเป็นตัวแพ็ครางวัลนะครับที่เราจะได้รับจากการลงดันเจี้ยนนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้เป็นพวกสร้อยก็หาพวกสร้อยนะครับใครอยากเป็นพวกอาวุธก็หาพวกอาวุธหรือใครอยากได้เป็นพวกชุดก็หาที่เป็นกลุ่มที่เป็นชุดนะครับก็จะแบ่งแยกตามลักษณะของอุปกรณ์ตอนนี้ผมก็ตีลงมาเรื่อยๆเลยนะครับตัวแพ็ครางวัลเราก็จะอัพเกรดของตัวเองนะครับเป็นเลเวลที่สูงขึ้นไปลักษณะการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับจะเห็นว่าด้านบนนะครับถ้าเราดูในแมปนะครับดูในแมปมินิแมปของเราจะเห็นว่ามันเริ่มไล่หมอกลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับเราต้องบริหารจัดการเวลาของเรานะครับให้ได้ด้วยนะครับเราต้องดูเส้นทางครับว่าเส้นทางควรจะเดินไปตรงไหนนะครับวิ่งไปตรงไหนแต่จริงๆถ้าเราเล่นบ่อยๆเราจะรู้เองอยู่แล้วนะครับว่าด่านนี้นะครับควรจะวิ่งไปทางไหนนะครับเพราะมันก็จะคล้ายๆเดิมแต่บางทีมันอาจจะแยกเปลี่ยนไปแค่นั้นเองครับแต่ลักษณะการเดินก็เหมือนเดิมนะครับถ้าลงบ่อยๆก็จะทราบว่าควรจะไปตรงไหนให้ทันนะครับเวลาในการที่หมอกมันจะหายเดี๋ยวผมจะขอตัดไปเลยนะครับตอนสุดท้ายของการลงดันเจี้ยนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ตัดมานะครับในส่วนท้ายเลยนะครับจะเห็นว่าในมินิแมปนะครับหมอกไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วครับจนเราจะสุดทางแล้วนะครับจนไม่มีทางไปนะครับก็ให้เราทำการรีบนะครับกดใบพัดเลยนะครับเพื่อไล่ให้ไวนะครับแค่นี้เองนะครับเราก็ทำการดรอปนะครับอุปกรณ์ต่างๆลงมาให้เราเลยนะครับจะมีทั้งหินนะครับหินกลุ่มเราต้องการด้วยนะครับแล้วก็ถ้าดวงดีนะครับอาจจะได้อุปกรณ์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับว่าหินที่เราเก็บมานะครับมันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเราก็เข้าไปที่กระเป๋านะครับจะเห็นว่ามีได้มาอยู่2อันนะครับ2ประเภทนะครับก็จะเป็นแบบเครื่องประดับนะครับเลเวล0นะครับและอีกอันก็จะเป็นแบบม้วนคัมภีร์นะครับเลเวล0อันนี้ก็จะเป็นหินที่เราได้รับมานะครับจากการลงในครั้งนี้เวลาเราจะลงครั้งต่อไปนะครับเราสามารถใส่หินที่เราได้เมื่อกี้ไปได้ด้วยนะครับสมมุติว่าผมจะลงดันเจี้ยนอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ทำการใส่หินลงไปนะครับเพื่อที่ต้องการให้มันดรอปเครื่องประดับนะครับ1อันนะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นพวกม้วนคัมภีร์ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเผื่อมันจะได้เป็นม้วนคัมภีร์มาให้เราทำการอัพสกิลนั่นเองนะครับแต่ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะใส่แค่เครื่องประดับนะครับเพราะว่าผมอยากได้สร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปตีตามปกติได้เลยนะครับก็จะเป็นการลงดันเจี้ยนทั่วไปนะครับก็คือว่าทำการกำจัดนะครับมอนนะครับภายในดันเจี้ยนนี้ให้หมดนะครับจนกว่าแพ็ครางวัลนะครับเราจะตันนะครับที่เลเวล12นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับทำให้แพ็ครางวัลสร้อยที่เราได้มานี้นะครับตันนะครับที่เลเวล12นะครับแต่ในการลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็อาจจะได้แพ็ครางวัลอย่างอื่นด้วยนะครับ
ปนกันมานะครับแต่หลักๆแล้วครับเป้าหมายเราคือผมอยากได้สร้อยนะครับต้องการให้สร้อยดรอปนะครับแต่มันก็ทำการสุ่มอีกทีนึงอยู่เหมือนกันครับอาจจะไม่ได้สร้อยที่เราต้องการนะครับอาจจะเป็นสร้อยแบบอื่นนะครับแต่ถ้าเผื่อฟุกนะครับเราจะได้สร้อยที่เราต้องการผมก็ขอตัดนะครับมาในช่วงสิ้นสุดของดันเจี้ยนเลยนะครับมันค่อนข้างที่จะนานมากนะครับกว่าที่เราจะเก็บแพ็ครางวัลนะครับให้เต็มนะครับที่เลเวล12แบบนี้นะครับจะเห็นว่าสร้อยนะครับได้12ละแล้วก็จะมีแพ็ครางวัลอื่นๆนะครับมาให้เราด้วยนะครับจากนั้นนะครับผมจะทำการกดใบพัดเลยนะครับก็จะเห็นว่านะครับดรอปอุปกรณ์นะครับของรางวัลต่างๆมากมายนะครับเยอะแยะมากมายเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็สามารถฟาร์มหาของนะครับในดันเจี้ยนเขาวงกฏแห่งพันโดล่าได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับจากการที่เราต้องการสร้อยนะครับสร้อยที่เป็นรูปหัวใจนั้นนะครับไม่ได้นะครับกลายเป็นพวกหมวกนะครับหรือว่าสร้อยแบบอื่นแทนนะครับก็อาจจะมีผิดหวังบ้างนะครับเพราะว่าของรางวัลที่เราต้องการนะครับอาจจะดรอปยากนิดนึงแต่นี่ก็เป็นเพียงนะครับตัวอย่างนะครับในการลงดันเจี้ยนนะครับเขาวงกฏแห่งแพนดอร่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการฟาร์มหาของในช่วงท้ายเกมนะครับต่อมานะครับจากการที่เราลงนะครับดันเจี้ยนรอบๆไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาลงตรงกลางกันบ้างนะครับที่เป็นรูปหัวใจตรงกลางนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเราจะลงตรงกลางนะครับเราจะต้องเอาตรงนี้ออกด้วยนะครับเอา4 point ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ไปใส่ตรงหายนะนะครับให้ได้4 อันแบบนี้อย่าลืมนะครับเราต้องสลับไปมานะครับว่าเราจะลงดันเจี้ยนไหนนะครับตอนนี้ผมจะลงตรงกลางนะครับให้อัพตามนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะไปลุยกับบอสในส่วนหัวใจแห่งหายนะตรงกลางนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้อยู่ระดับ6นะครับของนั้นจะเป็นของสีลุ้งเกือบทั้งหมดแล้วก็เข้าไปกันเลยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาคุยกับแท่นตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการปะทะได้เลยแต่จะต้องมีหัวใจให้ครบด้วยนะครับ200 ต่อ 1 ครั้งนะครับจากนั้นนะครับบอสก็จะเริ่มเกิดมานะครับก็ให้เราทำการกำจัดนะครับให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่ามีเวลาด้วยนะครับพอกำจัดบอสเสร็จนะครับจะขึ้นแพ็ครางวัลมาให้เราทันทีนะครับอันนี้คือระดับ1นะครับระดับแรกถ้าใครต้องการจบนะครับก็ไปคุยกับหีบได้เลยนะครับแต่ว่าเรายังสู้ไหวนะครับก็ให้คุยกับแท่นต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะปรากฏบอสตัวที่2นะครับมาให้เราก็ทำการกำจัดเช่นเดิมนะครับพอกำจัดเสร็จนะครับแพ็ครางวัลก็จะทำการอัปเดตนะครับขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่ว่าในส่วนแท่นนะครับมันจะเพิ่มความยากให้กับเราเรื่อยๆนะครับแล้วแต่มันนะครับจะเพิ่มความยากอะไรให้กับเรานะครับดังนั้นเรามีหน้าที่แค่กำจัดบอสนะครับให้ไวที่สุดตามเวลานะครับก็ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะตีไม่ไหวนะครับผมก็จะทำการคุยไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ทำการกำจัดบอสนะครับตามสเต็ปที่เราฝึกฝนมานะครับสำหรับเรนเจอร์นะครับควรจะวิ่งไปมาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสายนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันครับจะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับแรงกว่าจะยืนอยู่เฉยๆนะครับถ้ายืนอยู่เฉยๆนะครับตีไม่ค่อยแรงนะครับเราต้องวิ่งไปวิ่งมาหรือว่าวิ่งวนนั่นเองนะครับจะเห็นว่าบอสครับเริ่มที่จะเลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตายยากขึ้นแล้วนะครับแต่เราก็ยังสู้ไหวอยู่จะเห็นว่าสิ่งที่มันลดให้เรานะครับลดทั้งเวลานะครับความต้านทานต่างๆนะครับชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะสู้ไหวอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็เลือดตั้ง10 หลอดก็มาลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้นะครับผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนจะพอได้อยู่นะครับแต่
พยายามอย่าให้เราตายนะครับถ้าตายคือจบนะครับน่าจะทันอยู่นะครับเวลาแต่ตัวต่อไปนะครับน่าจะยากกว่านี้ขึ้นต้องเยอะนะครับขนาดตัวนี้ยังใช้เวลาเกือบจะไม่ทันนะครับดูครับลดเวลาลงไป 10% นะครับความต้านทานอีกนะครับเพิ่มชีวิตด้วยน่าจะถึงแค่ดันนี้นะครับน่าจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้เพราะว่า10หลอดนะครับตีไม่ค่อยเข้าเลยนะครับแล้วก็ตีช้าด้วยอาจจะไม่ทันนะครับเราก็ต้องไปพัฒนาตัวละครของเราให้ตีแรงขึ้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะมาปราบบอสนะครับในดันเจียนพวกนี้นะครับการที่เราสามารถปราบบอสนะครับได้ไปชั้นสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นจะเห็นว่าแพ็ครางวัลด้านซ้ายผมนะครับได้5 4 3นะครับมันก็จะอาจมีโอกาสนะครับที่จะได้สร้อยนะครับอาวุธนะครับแล้วก็หินนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนะครับว่าเวลาสิ้นสุดแล้วนะครับเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรกันบ้างนะครับอันนี้น่าจะไม่ทันนะครับน่าจะหมดเวลาพอมันหมดเวลาแบบนี้นะครับเราจะมีโอกาสนะครับที่จะตีอีก1 ครั้งนะครับเราจะตีหรือไม่ก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่าไม่ไหวก็พอเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากลุ้นต่อนะครับก็เข้าไปตีได้อีก1 ครั้งครับให้แก้ตัวได้อีก1 ครั้งแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทันอยู่ดีนะครับเวลา50 วินะครับเดี๋ยวผมจะทำการจบไปเลยก็แล้วกันนะครับไปจนถึงตอนที่สิ้นสุดเลยนะครับตอนนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับเรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะครับก็มาทำการเปิดหีบกันเลยนะครับจะเห็นว่านะครับของสีลุ้งก็มีนะครับสีแดงก็มีนะครับทำการเก็บแล้วมาลุ้นดูนะครับว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้อะไรที่ดีเลยนะครับแต่โชคดีว่าได้รองเท้าสีแดงมา1 คู่นะครับต่อไปนะครับจะอธิบายนะครับในหีบนะครับ2 ฝั่งนี้นะครับว่าหีบแต่ละอันนั้นนะครับมีความสามารถอย่างไรกันบ้างครับอันแรกนะครับผมจะแนะนำนะครับจำนวน5 ครั้งอันนี้ก่อนนะครับสำหรับหีบสีทองนี้ครับเราจะสามารถใส่นะครับพันธะของเรานะครับที่ไม่มีรูนะครับอันไหนที่ไม่มีรูสามารถเอาไปใส่ในหีบนี้เพื่อเพิ่มรูให้ได้นะครับจะมีตั้งแต่ระดับ1 รูนะครับไปจนถึง4 รูนะครับถ้าโชคดีได้4 รูนะครับถ้าโชคไม่ดีได้1 รูแบบนี้นะครับนี่คือโชคไม่ดีนะครับสามารถใส่ได้5 ครั้งนะครับตอนนี้ผมใส่ไป1 ครั้งแล้วนะครับเราก็จะมาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะได้สักกี่รูนะครับอันนี้ก็คือโชคไม่ดีนะครับได้1 รูนะครับมันจะทำการแปลงนะครับจากไม่มีรูนะครับให้ได้สุ่มรูให้เรานะครับก็ได้1 รูอยู่ดีนะครับถ้าบางคนจะสงสัยนะครับว่า4 รูนะครับเขาไปเอาที่ไหนกันมานะครับก็คือการสุ่มแบบนี้นะครับนี่คือ2 รูนะครับได้2 รูตอนนี้เราเหลือครั้งสุดท้ายนะครับก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะได้สักกี่รูนะครับก็ได้2 รูอยู่ดีนะครับการนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับในการใช้หีบนะครับสีทองอันนี้นะครับว่าใช้กันอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นการสุ่มรูนะครับจาก1 รูถึง4 รูนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูหีบด้านขวากันบ้างนะครับที่เป็นจำนวน2 ครั้งอันนี้นะครับในหีบนี้นะครับมันจะมีอยู่5 สล็อตด้วยกันเลยนะครับเราสามารถใส่พันธะไปได้5 อันนะครับสูงสุดได้5 อันนะครับหรือว่าจะไม่ใส่ครบก็ได้นะครับในหีบนี้นะครับมันจะบอกว่าจะทำการสุ่มนะครับรูให้เรานะครับรูของพันธะอาจจะได้0 รูนะครับไปจนถึง3 รูนะครับหรือว่าหายเลยก็มีนะครับ
จะมีอยู่ 4 แบบด้วยกันนะครับ0 1 2 3นะครับแล้วก็หายนะครับก็ถ้าใครอยากวัดดวงนะครับก็มาที่หีบนี้นะครับถ้าโชคดีอาจจะได้รูเพิ่มนะครับถ้าโชคไม่ดีลดรูนะครับหรือไม่ก็หายไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เราก็จะเอาอันที่เป็น1รูนะครับมาลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับอันไหนที่เป็น1รูนะครับเราก็จะใส่ไปให้หมดแบบนี้เลยนะครับถ้า2อันนี้ก็ยังเก็บไว้ก่อนนะครับเอาที่1รูนะครับใส่ไปให้หมดนะครับลองดูว่าจาก1รูนะครับจะเพิ่มเป็น2หรือ3หรือเปล่านะครับหรือว่าหายนะครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับสามารถสุ่มได้2ครั้งเท่านั้นนะครับสุ่มครั้งแรกนะครับจาก5อันนะครับเหลือ1อันนะครับคือหายไป4อันเลยนะครับแล้วก็ไม่มีรูด้วยนะครับก็ถือว่าขาดทุนย่อยยับเหมือนกันนะครับเราก็จะมาลองอีก1ครั้งนะครับให้ดูเลยนะครับว่าจำนวนที่เหลืออีก1ครั้งแบบนี้นะครับเราจะโชคดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับว่า1รูนะครับมีอยู่ไหมนะครับพันธะก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับจะหมดแล้วด้วยนะครับหรือว่าเราจะลุ้นเอา2รูนะครับใส่ไปดูนะครับหรือว่าเอาแบบไม่มีรูใส่ไปด้วยก็ลองดูนะครับแบบไม่มีรูใส่ไปก็ได้นะครับแต่มันก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับแล้วแต่ดวงนะครับอันนี้2รูนะครับผมจะลองลุ้นดูนะครับแล้วกันนะครับเอา2รูใส่ไปให้หมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่า1รูเราไม่มีนะครับลองดูนะครับว่าจาก2รูนะครับจะเป็น3รูหรือเปล่านะครับหรือว่าจะหายนะครับก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับคราวนี้หายไป2นะครับอันนี้เหลือ1นะครับอันนี้หายนะครับอันนี้2เหมือนเดิมนะครับเป็นการลุ้นนะครับอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับก็หีบด้านซ้ายนะครับดีกว่านะครับหีบด้านซ้ายจากไม่มีรูเพิ่มรูดีกว่านะครับหีบด้านขวานี่คือดวงล้วนๆนะครับและในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับที่ผมจะพามาดูกันนะครับก็คือการผสานครับกับการกลืนกินนั่นเองนะครับการผสานกับการกลืนกินนะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเราได้พันธะนะครับที่เป็นสีม่วงมาแล้วนะครับมันจะเป็นที่มีดวงตาหายนะด้วยนะครับดังนั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีพันธะที่เป็นสีแดงนะครับเหมือนกันนะครับ3อันนะครับเพื่อเอาไปใส่นะครับดังในตัวอย่างนี้นะครับผมจะทำการรีนะครับสมาธิออกไปนะครับแล้วเอาสายตาพิฆาตนะครับเข้าไปใส่แทนเพื่อที่จะให้มันได้3อันนั่นเองนะครับในการที่เราจะรีนะครับฟาสโตนที่เป็นสีแดงนะครับเราจำเป็นนะครับที่จะต้องมีเศษของมันด้วยนะครับอย่างเช่นผมจะทำการรีอันนี้นะครับผมจะต้องมีเศษเด้งกลับด้วยนะครับตอนนี้เราทำการเปลี่ยนนะครับครบ3อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่านะครับอันที่เราเปลี่ยนไม่ขึ้นสีแดงนะครับเป็นตัวหนังสือสีขาวก็คือเป็นแบบธรรมดานั่นเองถ้าเราต้องการให้มันเป็นสีแดงนะครับเราต้องทำการรีซ้ำนะครับการรีซ้ำก็คือการเลือกเหมือนเดิมเลยครับเลือกตรงที่สายตาพิฆาตเหมือนเดิมนะครับแล้วทำการผสานดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อฟุกนะครับจะขึ้นเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็มีเศษเหลืออยู่แค่50นะครับจะเห็นว่าเรารีแล้วไม่ได้นะครับเราจะเอาแค่นี้นะครับหรือว่าเราจะรีซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเศษจะหมดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีให้ดูซ้ำไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับจนกว่าเศษจะหมดนะครับว่ามันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงให้กับเราหรือเปล่านะครับจะเห็นว่าแบบนี้คือไม่ได้นะครับมันค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันครับที่จะขึ้นตัวหนังสือสีแดงให้กับเรานะครับก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมก็จะทำการรีอีก2ครั้งนะครับให้หมดไปเลยถ้าเราได้สีแดงครับถือว่าสวยมากไม่ได้นะครับ
รั้งสุดท้ายนะครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเราก็จะเอา3อันนี้นะครับไปใส่นะครับเอาไปใส่ให้กับพันธะสีม่วงที่เรามีสล็อตอยู่3อันนั่นเองนะครับสายตาพิฆาตอันนี้ครับที่เป็นแบบหายนะนะครับแล้วมีอยู่3สล็อตด้วยกันด้วยนะครับผมจะเอาอันที่ผมรีเมื่อกี้นะครับมาใส่ใน3สล็อตนี้นะครับโดยทำการกลืนกินนะครับเราก็ทำการเลือกนะครับเลือกที่เราทำเมื่อกี้นะครับมาวางลงไปนะครับมันจะทำการสุ่มนะครับเราก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสายตาพิฆาตของเรานะครับจะมาอยู่ใน3สล็อตนี้หรือไม่นะครับหรือถ้าดวงไม่ดีนะครับไอเด้งกลับนะครับจะเข้ามาอยู่1อันนะครับเราก็มาลุ้นดูนะครับว่าจะได้เด้งกลับ1อันนะครับหรือว่าได้สายตาพิฆาต3อันล้วนนะครับก็ทำการสุ่มกันเลยนะครับจะเห็นว่านะครับดวงไม่ดีก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือดันเอาเด้งกลับมาให้เรา1อันนะครับแล้วเราก็ได้สายตาพิฆาตมา2อันเท่ากับว่าพันธะอันนี้นะครับได้สายตาพิฆาตนะครับ2อันนะครับแล้วก็เด้งกลับมาด้วยนะครับก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันครับเราก็จะเอามาใส่นะครับในพันธะที่เหลือของเรานะครับพันธะที่เราใส่ไปนะครับมันจะหายไปเลยนะครับก็คือใส่แล้วหายเลยนะครับเราก็จะได้เป็นอันใหม่แบบนี้นะครับมาแทนเราก็ทำการใส่ได้เลยนะครับก็ยังดีกว่านะครับที่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับเราก็จะได้เก่งขึ้นไปนะครับถ้าเรามีเป็นแบบหายนะแบบนี้นะครับดาเมจของเราจะสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการหาพันธะนะครับที่มีหายนะนะครับแบบนี้นะครับมาใส่ให้กับตัวละครให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ตัวละครเราจะเก่งแบบก้าวกระโดดนะครับใครที่ยังผ่านหอวาไม่ได้นะครับก็ให้ทำการมาปรับนะครับฟาสโตนแบบนี้นะครับให้มีหายนะให้เยอะที่สุดนะครับก็ต้องขยันฟาร์มกันไปเรื่อยๆกันด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นแนวทางดีๆนะครับมาให้กับมือใหม่นะครับมือเก่าที่กำลังนะครับพัฒนาตัวละครของตัวเองนะครับให้ไปถึงระดับท้ายเกมนะครับหรือว่าช่วงเอ็นเกมของตัวละครของเรานะครับเราก็ควรที่จะมาปรับนะครับพันธะต่างๆของเราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้าคลิปหน้านั้นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามชมกันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ